ก็สวัสดีชาว Tech Adopt ทุกท่านนะครับคลิปนี้จะคุยเรื่อง Proc-Mock อยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เราทำงาน Proc-Mock เยอะนะก็มาเล่าอัปเดตประสบการณ์ให้ฟังโดยหัวข้อที่จะคุยกันก็คืออะไรคือสิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเราทำการติดตั้ง Windows ใน Proc-Mock นะครับซึ่งก็ตระกูล Windows ทั้งหลายจะเป็น Windows Server Windows 10 11อะไรก็ว่าไปนะครับ Server ก็แล้วแต่เลยว่าจะเป็น Windows Server 2025นะครับ22 19 16ใช่ไหมนะครับลงไปนะครับอะไรคือสิ่งแรกที่จะต้องทำนะครับอะไรคือเหตุที่จะต้องมาคุยให้ฟังเรื่องนี้นะครับหลายคนที่ทำงานด้าน IT สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องมีนะพี่รักจะแนะนำคือการที่เราจะต้องมีขั้นตอนการทำงานของเราที่เป็นสเต็ปที่ชัดเจนเมื่อเราทำงานนะครับโดยมีสเต็ปอย่างถูกต้องเวลาเราทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยมันจะราบรื่นและมันจะง่ายนะครับก็เหมือนกับเราทำProc-Mockสเต็ปที่1แล้วที่เราจะต้องทำคือเราคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง2 3 4ถูกไหมครับที่พี่รักแนะนำและสอนในคอร์สก็มีนะคอร์สที่เกี่ยวกับProc-Mockนะครับใครอยากจะเรียนเนี่ยกด Join Membership ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวกลับมาตรงนี้นิดนึง Windows ก็เหมือนกันสำหรับ Windows Server นะครับที่จะติดตั้งบนProc-Mockนะถ้าเป็น Linux Windows ล่ะต่างกันหรือเปล่านะครับที่ไม่คุยเรื่อง Linux เพราะว่าตระกูล Linux เนี่ยเนื่องจากว่า virtualization base มันเป็น Linux พอติดตั้ง Linux เสร็จนะครับโดยมากความ compatibility ในแง่ของ driver ในแง่ของ experience มันค่อนข้างที่จะไม่ต้องกังวลเลยนะครับแต่เป็น Windows มันต่างกันตรงที่ว่าพอเราติดตั้ง Windows ลงบน Proc-Mock หรือแม้แต่ค่ายอื่นนะครับก็ถ้าเป็น KVM ทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับคุณจะต้องมีสเต็ปและติดตั้งก่อนนะซึ่งเป็นอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันในคลิปนี้แหละนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากพวกเรานิดนึงนะครับว่าท่านไหนที่เข้ามาดู Tech Adopt ยังไม่ได้ Subscribe ฝาก Subscribe และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนตรงนี้เนื้อหาดีๆแบบพี่เรากำลังฟังตรงนี้แหละนะครับเราจะทำเรื่อยๆนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้าน IT นะครับพี่อยากให้กดติดตามไว้นะครับในประเทศไทยอาจจะมีช่อง IT เยอะแยะมากมายแต่ช่อง IT สไตล์มานั่งทำแลบให้ดูสอนหรือให้คำแนะนำไม่ค่อยมีหรอกนะครับจะเป็นสไตล์ที่เป็นในแง่ของproduct ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับพอเรา subscribe ตรงนี้ไว้นะครับที่พี่รักพูดเมื่อกี้คือเรื่อง membership ก็คือ joy นะ joy membership ก็คือจากปัจจุบันที่เห็นนะไม่แน่ใจว่าบนเครื่องเราใน YouTube ใหม่ๆบนมือถือนะมันสามารถกดจอยได้หรือยังหรือสมัครสมาชิกได้หรือยังนะครับท่านไหนที่ใช้มือถือแล้วมันในเวอร์ชั่นที่คุณใช้มันมีบอกหน่อยนะครับพี่ยังไม่เห็นมีเลยในเครื่องพี่นะครับต่อมาก็คือนะครับถ้าท่านจะจอยต้องใช้คอมพิวเตอร์ต้องใช้ PC โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับผ่านเบราว์เซอร์นั่นแหละมันจะขึ้นปุ่มจอยแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt เดือนละ50 บาทสาวก Tech Adopt 150 บาทแล้วก็ VVIP เนี่ยนะครับ750 บาทปัจจุบันเนี่ย Membership ของ Tech Adopt เยอะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะมันมีสิทธิประโยชน์ก็คือว่าเมื่อคุณทำการ Join Membership เริ่มต้นที่50 บาทในตอนนี้จะมีคอนเทนต์ให้เรียน Windows Server 2022นะครับจากที่ไม่เป็นเลยเนี่ยจนกระทั่งสามารถเรียนเอาไปใช้งานได้อย่างแน่นอนแล้วก็คอร์สProc-Mockนะครับในอนาคตเดี๋ยวจะมีคอร์สอื่นๆนะครับหรือเนื้อหาที่มันแอดวานซ์นะครับเชิง Step by Step Training มันจะอยู่ใน Membership ดังนั้นสมัครไว้เถอะนะครับจ่ายไม่แพงแต่ก่อนเนี่ยพี่รักทำคอร์สนะครับคอร์สหนึ่ง 4-5 พันจริงๆก็มีคนเรียน20 30 40 คนมีตลอดเวลานะค่อยๆทยอยกันมานะครับก็มีตลอดแต่ว่าพี่รักมองว่าพี่จะไม่โฟกัสตรงนั้นแล้วพี่จะมาโฟกัสทำคอนเทนต์แบบนี้สำหรับคนที่อยากเรียนจริงๆนะครับคนที่อยากเรียนจริงๆจ่ายตังค์เรียนได้ถูกไหมนะครับแต่ไม่อยากให้เขาจ่ายตังค์แพงมากเกินไปในยุคนี้นะอยากให้เรียนรู้แล้วก็ใช้เงินเดือนละ50 บาท150 บาทจะจ่ายพี่รับเดือน750 บาทก็ไม่ปฏิเสธนะพวกเรานะโอเคนะใครเป็น Membership มีสิทธิ์ได้เรียนนะครับเนื้อหาดีๆจาก Tech Adopt เลยนะครับทีนี้เรามาลงเนื้อหานะเมื่อพวกเรานะครับเป็น System Admin เป็น IT Operation เป็น Admin ระบบนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องชัดเจนกับตัวเองและจะต้องชัดเจนกับทีมด้วยนั่นก็คือการเตรียมการว่าสมมติ
case scenario นะครับคุณจะถูก request ในการที่จะสร้าง Windows Server หรือ Windows ใดๆก็ตามถ้าจำเป็นต้องใช้ Windows 10 11 บนระบบส่วนกลางก็ทำได้นะครับแต่โดยมากคงจะเป็นตระกูล Server นะ Windows Server คุณติดตั้ง Windows Server เสร็จคุณจะต้องเตรียมการยังไงอย่างเช่นอันที่1ก่อนที่คุณจะ set up Windows Server คุณต้องทำไงครับคุณจะต้องมี ISO ไฟล์ใช่ไหมครับสิ่งที่คุณต้องเตรียมการ Microsoft ISO ไฟล์ Windows Server 2025อย่างตัวอย่างในตรงนี้พี่รักก็จะมีแหล่งในการเก็บ ISO ไฟล์นะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่2ที่ก็คือโดย default local วงกลมเนี่ยปีกา PVE 1หรือแล้วแต่ชื่อโฮสต์นะครับตรงนี้พื้นที่อาจจะไม่ได้เยอะโดย default ตอนติดตั้งนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าคุณติดตั้งบนเนื้อที่เท่าไหร่นี่แหละมันจะซอยมาให้มันจะแบ่งมาให้แล้ว assign directory storage ตรงนี้ว่ารองรับ ISO นะครับอื่นๆไม่มีนะมันจะไม่ได้มีทุกอันนะครับตระกูล ZFS จะไม่รองรับ ISO ตระกูล directory นะครับตระกูลที่เป็น NFS จะรองรับนะครับดังนั้นตัวนี้เป็น NFS ก็จะรองรับนะครับโดยกำหนดคอนเทนต์ให้รองรับเรื่อง ISO นะครับหลังจากที่คุณมีโลเคชันตรงนี้คุณก็ต้องเตรียมการ ISO ไฟล์ขึ้นมาไว้ถูกไหมนี่คือสเต็ปที่ดีพอมีคุณก็ลง Windows พอคุณลง Windows เสร็จนะครับสเต็ปนะครับคุณก็เซตติ้งตามที่สเปคที่ User ต้องการคุณลงเสร็จคุณต้องทำสเต็ปดังต่อไปนี้นั่นก็คือการติดตั้ง Windows Word I/O Driver นะให้เห็นนะเหมือนกับ Hypervisor อื่นๆไม่ว่าจะเป็น VMware Nutanix หรือค่ายอื่นๆนะครับเมื่อคุณต้องการที่จะให้ VMGate ของคุณเนี่ยนะครับมันทำงานได้อย่างลื่นไหลสิ่งที่คุณจะต้องติดตั้งคือเครื่องมือที่เป็น tool เฉพาะลงไปอย่าง VMware ก็จะมี VMware tool พอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเดิมหน้าจอของคุณเนี่ยหรือคีย์บอร์ดของคุณมันจะใช้ไม่คล่องหรือคุณอาจจะไม่เห็น driver ของ network ที่คุณ assign นะครับคุณอยากได้ network ที่มากกว่า1 กิกนะครับคุณอาจจะต้องเป็น driver ที่เป็น VMX3 พวกนี้หรือแบบอื่นถ้ามันมีให้เลือกนะครับคุณก็ต้องทำการติดตั้ง tools VMware tool ถูกไหมบน Proxmox มันก็มีบน Proxmox สเต็ปที่จะต้องทำหลังจากที่ติดตั้ง Windows เสร็จอันดับแรกที่เราให้เป็นอันดับแรกเลยก็คือคุณจะต้องติดตั้ง Windows Word I/O Driver ลงไปบน VMGate ของคุณเรามาดูนะครับว่าคุณจะหามันได้ยังไงคุณก็นะครับเสร็จปุ๊บคุณก็เซิร์ช Google นี่แหละ Word I/O Download Proxmox นะครับจะขึ้นมาด้านบนเลยนะครับคุณคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมาหน้านี้เลยนะครับพี่ซูมอินซูมเอาให้ดูนะครับมันจะมาหน้านี้เลยแล้วก็คุณก็เลื่อนลงมาครับคุณจะติดตั้งมันใช่ไหมครับเพราะเขาก็ introduction ให้คุณเห็นนั่นแหละคุณอ่านซะนะครับคุณอ่านซะว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงนะพอเสร็จนะครับ support อะไรบ้างนี่ครับมาตรง installation เลยนะครับคุณให้มาตรงนี้นะครับ download latest อันนี้ download most recent ทั้งหมดที่มีนะครับมันก็จะโชว์ว่าเวอร์ชันเก่าก่อนนะมีอะไรบ้างให้คุณดาวน์โหลดนั่นแหละนะครับคุณก็อาจจะเข้ามาดูเนี่ยดาวน์โหลด mostนะครับ recent version เนี่ยนะแต่ว่าพี่รักเองเนี่ยไม่คงโทษทีมันมาไหมmost recent เนี่ยมันอาจจะต้อง new tab นะครับก็มีเวอร์ชันอื่นๆนั่นแหละนะครับมีเวอร์ชันอื่นนะเนี่ยฮะมันดาวน์โหลดอีกแล้วนะเดี๋ยวพี่รักแคนเซิลไปก่อนนะครับเอาเป็นว่าในเจ้าตรงนี้ดาวน์โหลด most recent นะครับมันก็คือจะทำการดาวน์โหลดเลยนะครับเมื่อกี้กดไปแล้วนะถ้ากดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดมันขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้นะเห็นไหมครับพี่รักดาวน์โหลดมาแล้วนะเสร็จปุ๊บนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือคุณอาจจะ copy URL เอาตรงนี้ลิงก์ไว้ทำไงฮะคุณจะเอา ISO ไฟล์ขึ้นไปก่อนที่คุณจะมีการติดตั้งได้ใน ISO ไฟล์เนี่ยคุณมีวิธีการก็คือคุณคลิกตรงนี้นะครับหลังจากคุณดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บคุณจะเห็นที่ดาวน์โหลดว่ามี Word I/O เวอร์ชันใหม่นะครับก็คือ Word I/O 0.1271 นะครับก็อัปโหลดไปนะก็ถ้าเน็ตเวิร์กคุณเร็วมันก็เร็วนะครับอันนี้600 กว่าเมกนี่อัปโหลดก็นิดเดียวนะครับเพราะว่า Wi-Fi ที่ออฟฟิศพี่รักนี่มันวิ่งเป็น
น่าจะเกือบกิกเลยนะ Wi-Fi นะครับก็เร็วถือว่าเร็วนะครับส่วนดาวน์โหลดก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะถ้าดาวน์โหลดเมื่อสักครู่เนี่ยจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับจะสังเกตว่ามันก็จะขึ้นมานะต้องรีเฟรชไหมรีเฟรชสักนิดนึงนะครับ Word.io เนี่ยเวอร์ชันใหม่เดิมทีผมโหลดไว้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน1.266.iso ล่าสุดในวันนี้นะครับอันนี้ดาวน์โหลดตั้งแต่เดือนมีนาอันนี้เพิ่งดาวน์โหลดก็คือ 2.71 แล้วนะครับแน่นอนว่าย่อมมีอะไรที่เปลี่ยนไปเยอะนะเพราะอาจจะรองรับ Windows Desktop เวอร์ชันใหม่ๆหรือ Driver หรือ Experience ใหม่ๆนะครับพอคุณเตรียมการตรงนี้เสร็จนะครับเมื่อคุณติดตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วนะครับปกติแล้วในขั้นตอนการติดตั้งเองเนี่ยถ้าไปดูในคลิปของ Proxmox ที่พี่รักสอนติดตั้งนะ Windows บน Proxmox มีนะครับในขั้นตอนนี้โดยมากนะครับเราจะแอด CD-ROM เนี่ยเราจะแอด CD-ROM เนี่ยเข้าไปใน2อันเลยนะครับเราจะแอด CD-ROM เข้าไปเลย2ตัวอันนึงอาจจะเป็น Windows อันนึงอาจจะเป็นนะครับ Word.io เนี่ยอันนี้ซิมูเลตให้ดูนะอันนึงเป็นอาจจะเป็น Windows ไอ้ที่เห็นเหลืองๆนี่คือนี่แหละ Proxmox เองเนี่ยในเวอร์ชันนี้มันยังไม่ให้เรา launch device แบบออนไลน์ protect เรื่อง security อยู่แต่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้นะ 8.4 แล้วนะ 8.4.1 แล้วนะไม่รองรับนะครับทั้งจะใช้ได้ก็รีบูตเครื่องก็ได้นะครับแต่ DVD ที่เราใช้งานได้อยู่แล้วมีผมมาตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่ผมก็ select ใหม่โอเคเข้าไปนะครับเรากลับมาที่หน้าจอคอนโซลนะครับล็อกอินเข้าไปนะใครใช้บ่อยๆก็จะคุ้นเคยแหละนะครับใครใช้ KVM นะครับไม่ว่ามันจะอยู่บน NAS Storage ไม่ว่าจะอยู่บน Hypervisor ยี่ห้ออะไรก็ตามที่มันมีเบสยี่ห้อคือเอา KVM ไปดัดแปลงนะครับเป็นแบรนด์นั้นโน้นนี่นะครับแต่หลักการถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้มันคือ KVM บน Linux นั่นแหละโอเคไหมนูทานิกก็เป็นแบบนี้นะครับนะคล้ายๆกันถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็หน้าตาคล้ายกันเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวานะครับหรือให้สลิมลงคอนเซ็ปต์เดียวกันนะล็อกอินเข้ามานะล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับระหว่างที่รอขอจิบชามัทฉะนิดหนึ่งจะสังเกตว่าเครื่องที่เราติดตั้งใหม่ๆเลยเนี่ยสังเกตไหมครับว่ามันเอาง่ายก่อนนะเน็ตเวิร์กสิ่งที่เราจะเดือดร้อนกันอันดับต้นๆคือติดตั้งคอมพิวเตอร์ Windows Server มา Windows 10 Windows 11 ก็แล้วแต่เฮ้ยเน็ตเวิร์กมันไม่ขึ้นทำไงเนี่ยเรามาดูดิเน็ตเวิร์กขึ้นไหมนะครับถ้าเป็นรูปโลกแล้วก็อย่างเงี้ยนะแสดงว่าเน็ตเวิร์กอะแดปเตอร์มันไม่มีนะครับดูดิไม่มีแน่นอนนะครับทำไงดีทำไงดีมันไม่เห็นใช่ไหมครับลองดู property ตรงนี้มันจะเห็นวิวที่ต่างนะครับไม่รู้มันสลับไปสลับมาทำไมนะเช็คอะแดปเตอร์เห็นไหมคุณจะเห็นว่ามัน empty เห็นไหมครับ folder is empty หมายความว่า driver ของ network ทั้งที่เรา assign ไปแล้วนะเนี่ยเรา assign ไปแล้วนะครับเป็น Word.io เห็นไหม network div โมเดลมันคือ Word.io นะครับต่อให้ผมแอดเพิ่มสมมุติผมแอด network device เพิ่มถ้าเป็น1,000 กับ 1,000e โดย default มันจะมองเห็นนะครับโดย default มันจะมองเห็นเราลองแอดไปดูนะสมมติว่าคุณทำการติดตั้ง network เพิ่มบนเครื่องนี้มันจะเห็นหรือเปล่าในตอนนี้เห็นไหมถ้าเป็น 1,000e กับ 1,000 default ถ้าคุณใช้ network อย่างนี้ network คุณจะไม่ได้ติดปัญหานะครับถ้าคุณใช้นะครับแบบนี้คุณจะเห็นให้ดูดีๆนะมันจะขึ้น1 กิกเห็นไหม default มันเนี่ยคือ Word.io นะครับมันจะแตกต่างกันยังไงกลับมาที่ตรงฮาร์ดแวร์นิดนึงนะครับสมมุติว่าจะสังเกตว่า Network แอดออนไลน์ได้นะครับสมมติผมจะแอด Network อีกอันนึงดูซิว่าแอดตรงนี้ได้ไหม VMX Net 3นะครับแอดเข้าไปจะเห็นเลยไหมจะมี driver บางประเภทซึ่งมันแอดวานซ์กว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับเห็นไหม
VMware Net 3เห็นนะ เนี่ยขึ้นมาแต่ VMware Net 3ก็ยังเป็น1 กิกอยู่ดีเป็น1 กิกนะครับWord.io ไม่เห็นและอื่นๆยังต้องมีนะครับดังนั้นเครื่องมือที่เราจะติดตั้งมันก็คือ Word.io ที่เราเตรียมไว้เวอร์ชันนี้ถูกไหมครับดับเบิลคลิกเข้ามาพวกเราจะเห็นตรงนี้ฮะ Win Word.io Win GT นะครับดับเบิลคลิกนะ next นะครับ next นะครับมันก็จะไล่ว่ามี driver อะไรบ้างเห็นไหมครับเยอะแยะมากมายเลยรวมทั้งเรื่องของเครื่องมือหรือเรื่อง memory เรื่องต่างๆที่มันจะ populate คุยกันระหว่าง Proxmox host นะครับวิ่งเข้ามา get information จาก VMGate นั้นอย่างแม่นยำนะ install นะครับอันนี้คือเราจะ install แล้วนะใช้เวลาแป๊บเดียวนะในการติดตั้งไม่ได้นานอะไรนะเสร็จแล้วเห็นไหมฮะเร็วพอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ติดตั้งเลยก็คือ Word Win Gate Tool นะครับ Word Win Gate Tool นะให้ติดตั้งไว้ก่อนนะครับแต่ไอ้ที่สำคัญที่สุดที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นะจะสังเกตกลับมาที่ Network เมื่อกี้นะ Network ตรงนี้นะ Property นะครับคุณจะเห็นว่าอะแดปเตอร์ของ Network มันขึ้นมา3เมื่อกี้มันอยู่2ใช่ไหมครับนี่ฮะ Word.io คลิกดูครับเห็นไหมมันวิ่ง10 กิกมันวิ่ง10 กิก vSwitch ภายในของระบบวิ่ง10 กิกนะครับถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่คุยกันภายในอย่างเช่นคุณมี SQL Server หรือ Database Postgres หรือ MySQL อยู่บนเครื่องนี้และมีแอปพลิเคชัน 2-3 เครื่องที่มันจะต้องวิ่งนะครับอาจจะมีไฟล์ที่มันสตอร์อยู่แล้วมันต้องเกสมาถ้ามันวิ่งข้างในคุณคิดว่ามันจะต่างกันไหมในแง่ของ Speed Latency ต่างกันไหมต่างกันแน่นอนดังนั้นเนี่ย driver ที่มัน special มันจำเป็นจะต้องติดตั้ง driver นะครับหรือเครื่องมือที่เป็น Word.io เข้าไปนะครับถามว่าควรจะ restart เครื่องไหมก็ถ้าเป็นครั้งแรกของเราที่เราทำการติดตั้งนะครับที่เราทำการติดตั้งนะอยู่แล้วนะอันนี้เป็นเอเจนต์ที่มันจะคุยกับข้างนอกนะเมื่อกี้ที่เป็น Word.io Win Gate Tool เนี่ยนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ส่วนแรกที่เราติดตั้งคือพวก driver อัปเดตต่างๆนะครับถามว่าควรจะ restart ไหมแน่นอนว่า recommend restart นะครับเพราะว่านี่เป็น first time ที่เราต้องทำนะครับเราก็ต้องทำการ restart เครื่องให้มันเรียบร้อยเพื่อที่พร้อมที่จะทำอย่างอื่นนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ restart กลับมาเช็คว่านะครับ network IP ต่างๆเรียบร้อยก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมการเพื่อที่จะทำเครื่อง virtual machine นี้ต่อว่าเป็นหน้าที่อะไรก็นะครับเราจะส่งต่อให้ user system admin คนนั้นที่ request เลยก็ได้ก็ย่อมได้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูเช็คนิดนึงว่าเราติดตั้งแล้วนะเป็นยังไงนะครับเราติดตั้งเสร็จเราจะเช็คได้ยังไงว่ามันติดตั้งแล้วแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นที่ tray bar ตรงนี้ว่ามันมีเหมือน VMware Tool มันอาจจะไม่ได้ขึ้นมานะครับเราเช็คง่ายๆผ่านเลยแน่นอนว่าเราติดตั้งไปแล้วนะอันที่2ก็คือมันอาจจะมีวิธีเช็คที่มันดีกว่านี้แต่ง่ายสุดนะครับก็คือผ่านไอ้ตรงนี้นะเราจะเห็นเนี่ยมี2ตัวพี่ติดตั้ง2ตัวนะตัวหลักคือตัวนี้ไม่ติดตั้งก็ได้นะครับตัวนี้ Word Win Gate Tool นะโอกาสหน้าจะมาคุยให้ฟังว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างมันใช้อะไรได้บ้างโอเคไหมนะครับก็คลิปนี้ก็มาแนะนำแบบนี้ว่าสเต็ปแรกที่ทำติดตั้ง Windows เสร็จคุณจะต้องติดตั้ง Word.io นะครับ Windows Driver เข้าไปนะครับดีที่สุดนะครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บทุกเครื่องที่เป็น Windows จะมี Driver ที่มันcompatibility ที่ดีที่สุดขนาดเวอร์ชันของ Word.io ยังมีการปรับเปลี่ยนจากเวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันใหม่เลยนั่นหมายความว่า Driver ต่างๆที่ถูกพัฒนาก็จะแก้ไขข้อบกพร่องนะครับหรือประสิทธิภาพที่อาจจะไม่ดีทำให้มันดีมากขึ้นได้เป็นต้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ Word.io เวอร์ชันเดิมๆนะครับก็อัปเดตเป็น Word.io เวอร์ชันใหม่บ้างตามช่วงเวลาก็ดีที่สุดนะครับ Word.io นะดังนั้นก็เช็คเรื่อยๆนะครับ
ว่า Word.io อ่ะมันมีหลายเวอร์ชันนะครับคุณอาจจะมีไว้1เวอร์ชันและ2เวอร์ชันเพียงพอแล้วนะครับหรือถ้าเวอร์ชัน 2.1 มันคือ stable version อยู่แล้วในตอนดาวน์โหลดเขาบอกว่า the latest นะครับ latest stable ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมไม่จำเป็นจะต้องมาเปลืองพื้นที่ผมก็ delete 1.266 ทิ้งไปเลยจบโอเคไหมครับก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้สเต็ปในการที่จะนำไปใช้นะ first step นะครับติดตั้งเสร็จ Word.io Windows Driver ต้องติดตั้งโอเคนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ